มึงจะเดินยังรำไม่ไปจะยังรำแบบไหนตามคนเสด็จเรื่องประยุทธ์ครับเยี่ยมดีที่มองมาด้วยอ้าวมันข้างให้ใครนำเลยต่อไปทางนี้ก่อนแล้วนะขวาครับรถตู้ครับติดที่นั่งไฟฟ้า100%วิกเตอร์เข้าบูธ MG ติดขาด้วยฟ้าต้องตัดต้องปอดภาพเร็วขึ้นครับนะไม่เกิน2.5 ล้านครับได้เสียตังค์แล้วนะเปิดมา2.5 ล้านไม่เกิน500 กิโลของขวัญหลังนี่ครับก็หน้าหลังแกต้องว่าตรงแล้วสปอร์ตกับหน้าด้วยครับใช่ครับใช่ครับที่ยังอยู่เลยตัวเล็กเนี่ยแล้วคันนี้ที่ผมตั้งใจจะเอามาทำเป็นแท็กซี่ครับนะครับคันนี้นะผมตั้งใจมีรถเรามีรุ่นโลโมชั่นก็จะเป็นแท็กซี่ครับยูทูบนี่เป็นรุ่นสำหรับคนทั่วไปจะมีออปชั่นเอจัสทุกอย่างครบหมดวิ่งได้กี่กิโล500 กว่าอันนี้412ครับลงแล้วไม่ครับโครงการของภาษาปีที่ทำให้ประเทศเราการนำรถบัสอย่างน้อยก็4ประเทศจีนมาลงประเทศไทยนี่ผมภูมิใจมากครับในฐานะผู้นำคนไทยครับผมน้ำเด็กนี่ครับหมดนะที่แล้วก็มาด้วยนะครับนี่ครับฟ้าผมทำ哦。
นายกในดวงใจผมครับ ขอบคุณจ้ะ ครับ ท่านนายกครับท่านนายกครับท่านนายกครับ นักเรียน อะไรอ่ะครับครับเรียนครับครับครับลูกปู่ทำงานด้วยลูกปู่ครับเก่งอ่ะอันนี้หนุ่มเข้ามา ครับผมครับ ผมยังไม่เคยถ่ายรูปกับท่านเลย อ๋อเหรอ มาถูกกับท่านมาหลายรอบแล้วครับขออนุญาตหน่อยครับ ตู่ไปดูคลิปได้ไหมครับโอเค ขอบพระคุณมากเลยครับ เรื่องนี้ครับต้องสู้ทำมือให้อ๋อไว้ดูไว้ดูครับครับเจ็บโอ้นี่ทางไหนครับขอทางไหนครับ ขอโทษนะครับตรงนี้ขอโทษนะครับขอทางไหนครับ ขออนุญาตนะครับขอทางไหนนะครับ ไม่ออกต้องมีคนเคลียร์ทางถ่ายกับน้อง ใช่ใช่ ให้น้องมารอถ่ายน้องมารอถ่ายน้องมารอถ่าย อ๋อ DEW สี ขอโทษนะครับ พี่ระวังนะ เขาให้มาดูรถกันนะจ๊ะ ไปตรงเล็กซัสเลยนะโตโยต้าชัวร์ที่มีแล้วจบครบชัวร์โตโยต้าคอนเนคเต็ดเป็นเซอร์วิสบวกพิเศษเฉพาะออนโตโยต้ายาริส โทษนะครับ ดูแท็กซี่นะครับ โทษนะครับ คือก็เห็นใจคนแท็กซี่เขาด้วยไงราคาไม่แพงมากนะกว่าแล้วก็มากเข้าอะไรนะกำลังดังฟูดแคทกำลังดังอยู่ไฟฟ้าดังสวยดีเลยรอมาดอน500 กิโล
ขายตัวแล้วไปเดี๋ยวขายได้เยอะเหมือนกันไป โอ้กี่ขันก้นเนี่ยเดี๋ยวให้ขันก้นเนี่ยนะมาจุ๋งก็จะจุ๋งผมทำไมอ่ะ ไม่เรื่อยครับไม่ใช่ต้องทีวีหน้าเล่นมากเลยมาที่เท่าไหร่แล้วทำราคาไม่ได้นะจะไม่เปิดไม่บอกก่อนเนอะบอกแค่ตรงนี้บีเอ็มใช่ไหมบีเอ็มครับบีเอ็มครับบีเอ็มครับแต่ตอนนี้ผมมาอยู่เมืองไทยเนี่ยเพียให้เป็นทีวีไม่ได้อันนี้ผมจำไม่ได้ไม่ยังไม่เปิดนะแต่ว่าเขาเป็นเขาจะขายแบบไม่ขอทานหน่อยนะครับขอทานหน่อยนะครับเนี่ยอยู่ที่ครับรอนครับเบียร์มันอยู่ครับท่านครับไล่ดูเลย BEB เลยไป BEB เลยนะครับเปิดมาวันแล้วไปทำครับใช่ครับมีตัวนี้ และเป็นรายแรกในตลาดที่มีรุ่น 6 ที่นั่งให้เลือก โดยเบาะแถวที่ 2 เป็นแบบ Captain Seat เพื่อความสบายสูงสุดของผู้โดยสาร ตัวรถถูกออกแบบให้มีพื้นที่กระจกขนาดใหญ่ ที่ให้ความโล่งโปร่งสบายไม่อึดอัด ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้สะท้อนถึงเฟอร์นิเจอร์สไตล์โมเดิร์น แต่ยังสามารถปรับพื้นที่ตามความต้องการการใช้งานได้ง่ายดายหน้าปัดแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ LCD ขนาด 4.2 นิ้ว พร้อมหน้าจอควบคุมระบบความบันเทิงขนาด 8 นิ้ว ที่ใช้งานได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในรถ เช่น โต๊ะพับหลังพนักพิงด้านหน้า ถาดเก็บของแบบซ่อนที่คอนโซลหน้าเมื่อความปลอดภัยขณะขับขี่ อาทิ ระบบเตือนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลน สำหรับเครื่องยนต์ Hyundai Stargazer มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 115 แรงม้า พร้อมระบบเกียร์ IVT ที่ให้การขับขี่ที่มั่นใจ และราบรื่นในทุกเส้นทาง Hyundai Stargazer มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี ได้แก่ สีดำ Midnight Black Pearl สีขาวครีมมี่ไวท์กับสีตัวถังแบบทูโทนด้วยหลังคาสีดำ Hyundai Stargazer พร้อมและ240 กิโลเมตรด้วยดาว 25 หรือ 30% ผ่อนชำระ 28 เดือน จะได้รับดอกเบี้ยพิเศษ 1.89% และผ่อนชำระดาวน์นาน1 เดือนโดยไม่มีดอกเบี้ย Hyundai Starway Premium รถยนต์1 ประสงค์ที่มาพร้อมแบบดีไซน์พิเศษรอบคัน ช่องให้ถ่ายแล้วเดี๋ยวพี่จะสะดุดเองแค่นั้นเลยไม่ทราบได้ยังไงโทษนะครับ มาเธอไอ้หนุ่มมาเดือนด้วยเดี๋ยวเขาถ่ายให้ไม่ยอมถ่ายภรรยา
เป็นซ้ายป่ะจะเข้าทางไหนที่ทางนี้เลยครับสัมผัสหน่อยนะของพี่460 โลต่อการชาร์จหลังดิวเนี่ยที่บ้านขายเก่งครับอะไรนะครับขายหมดแล้วครับขายไปเรียบร้อยหมดแล้วครับไม่ใช่3,200,000ครับแล้วไฟดิสเพลย์ข้างในดีไหมดีครับเป็นอะไรที่เป็นอะไรเครื่องเสียงสู้คันนู้นไม่ได้ครับคันนี้ประกอบนอกแต่ว่า EQS เนี่ยคันใหญ่เลยคันใหญ่ประกอบไทยคันนั้นประกอบเป็นประเทศถือเป็นตำนานว่านายกขอโทษเชิญครับเชิญครับไม่นั่งดูเลยครับดูเลยนั่งเลยปกติเลยครับนี่ไฟฟ้าเหรอไฟฟ้ามาแล้วค่ะเลยรถอยู่นี่มีการเจอตกแต่งบ้างคะท่านนายกมาชมมอเตอร์โชว์วันนี้คือต้องบอกว่ามาดูผลงานของรัฐบาลที่เขาทำกันมา วันนี้ผมมาในนามส่วนตัวส่วนหนึ่งและมีรองนายกก็มาเป็นการส่วนตัวเหมือนกันก็การไปดูความเป็นจริงข้อเท็จจริงที่รัฐบาลได้ดำเนินการมาที่ผ่านมาที่เขาว่าน่ะไม่มีผลยังไงบ้างก็ดูก็โอเคนะมีความก็น่าดีเพราะวันนี้ก็26โครงการแล้วก็17บริษัทได้ร่วมกันทำงานตรงนี้ให้เป็นไปตามนโยบายและยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลประกาศไว้ใช่ไหมงบประมาณการลงทุน80,000 กว่าล้านนะใน3เซกเตอร์ด้วยกัน1รถยนต์สำเร็จรูป2คือรถบัสอะไรเงี้ยแล้วก็3เกี่ยวกับเรื่องสถานีประจุน้ำมันทำนองเนี้ยมีหลายเรื่องที่เราอยู่ในกล่องตรงนี้นะอันนี้แสดงให้เห็นถึงเราก้าวหน้าไประดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นประชาชนเราก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นอันนี้ก็มันก็เป็นไปตามเป้าหมายเราว่าปี30เราจะลดให้เหลือ 30% ไงแต่ในส่วนของการใช้น้ำมันพวกนั้นก็ค่อยลดลงไปเรื่อยแต่จะไปตกใจโลกมันเปลี่ยนเราก็ต้องปรับแค่นั้นเองใครปรับได้ก็ต้องปรับก่อนนะจ๊ะยินดี ภาษีหรือว่าเครื่อง จะไม่พูดปรับราคาอะไร เขาจะไม่ทำงานแล้ว
ขายได้เยอะเขาก็ปรับอีกเท่าไหร่ไหนนะ